สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ที่บ้านไร่สายทองของเรานะครับเราจะมาปลูกผักชีกันนะครับหลายๆคนคงรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าผักชีนั้นเป็นผักที่เราใช้แทบจะทุกเมนูของอาหารไทยกันเลยนะครับเราสามารถใช้ตั้งแต่ส่วนรากส่วนลำต้นส่วนใบไปจนถึงเมล็ดของผักชีนั่นเองครับเราสามารถนำส่วนต่างๆของผักชีมาปรุงอาหารได้หลากหลายรูปแบบนะครับดังนั้นวันนี้เรามาปลูกผักชีเอาไว้ทานกันเถอะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเราก็จะต้องเตรียมสถานที่ในการปลูกผักชีนะครับหรือว่าใครจะปลูกในกระถางเล็กๆก็ได้ไม่ว่ากันนะครับถางหญ้าปลูกผักชีหรือนำปุ๋ยนำดินไปใส่กระถางปลูกผักชีก็ได้นะครับแต่สำหรับผมแล้วผมจะทำแปลงเล็กๆปลูกในสวนของผมครับที่บ้านไร่สายทองนะครับสำหรับแปลงปลูกผักชีของผมจะทำแปลงเตี้ยๆนะครับเนื่องจากว่าผักชีนั้นชอบความชื้นครับแต่ว่าไม่ชอบความแฉะจนถึงขั้นน้ำขังนะครับเพราะว่าถ้าน้ำมากเกินไปก็จะทำให้ผักชีเน่าได้ครับเมล็ดผักชีนั้นหลายคนอาจจะเลือกวิธีนำไปแช่น้ำจากนั้นนำขึ้นมาบ่มในผ้าชื้นเพื่อให้รากมันงอกออกมานิดนึงก่อนก็ได้นะครับหรือสำหรับใครบางคนจะใช้เมล็ดผักชีแห้งโรยลงไปบนแปลงเพื่อปลูกเลยก็ได้เหมือนกันครับแล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราแช่น้ำเอาไว้ก่อนแล้วมาบ่มให้รากมันงอกแบบนั้นก็จะงอกได้ไวครับหรือสำหรับใครบางคนจะบอกว่าให้บดเปลือกของเมล็ดผักชีนะครับให้แตกเล็กน้อยเพื่อให้รากของมันงอกขึ้นมาแต่ใครที่ไม่ถนัดแล้วอาจจะบดแรงเกินไปจนทำให้เมล็ดภายในของผักชีเละแล้วก็ไม่งอกได้ครับดังนั้นเพื่อเพลย์เซฟนะครับทำให้ปลอดภัยที่สุดผมเพียงแค่นำเมล็ดผักชีไปแช่น้ำไว้ประมาณ1คืนจากนั้นขึ้นมาบ่มเอาไว้ในผ้าเพื่อให้มันยังมีความชุ่มชื้นอยู่พร้อมที่จะงอกนะครับจากนั้นก็นำมาโรยลงแปลงที่เราเตรียมเอาไว้ที่ผสมปุ๋ยคอกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้ละครับสำหรับคนที่ปลูกผักชีนะครับบางคนก็จะโรยฟางหรือว่าปูฟางลงไปบนแปลงก่อนนะครับจากนั้นก็หว่านเมล็ดผักชีทำให้เมล็ดผักชีหล่นลงไปในระหว่างร่องของฟางนะครับทำให้มีความกระจายตัวกันพอดีครับแต่ว่าสำหรับใครบางคนที่หว่านแบบนี้ถนัดมากกว่านะครับก็จะเลือกใช้วิธีหว่านก่อนที่จะคลุมฟางก็ได้นะครับแบบนี้ละครับหลังจากที่คุณแม่ของผมนะครับหว่านเมล็ดผักชีลงไปแล้วก็จะมาคลุมฟางเพื่อเก็บความชุ่มชื้นให้แก่มันนะครับฟางไม่ควรจะปูหรือว่าห่มลงไปหนาจนเกินไปนะครับการห่มจนหนาจนเกินไปจะทำให้ปิดมิดทำให้เมล็ดผักชีไม่งอกนะครับควรจะมีช่องระบายอากาศแล้วก็แสงแดดส่องลงได้บ้างนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามพืชทุกชนิดนะครับยังต้องการความร้อนและชื้นในการกระตุ้นให้มันงอกขึ้นมาเองนะครับนี่แหละครับห่มฟางลงไปบางๆนะครับเพราะถ้าห่มฟางแบบหนาก็ไม่ต่างอะไรกับการนำพลาสติกมาคลุมดินทำให้เมล็ดผักชีของเราไม่งอกนั่นเองครับจากนั้นเราก็จะรดน้ำเช้าเย็นนะครับอย่าลืมนะครับอย่างที่บอกผักชีชอบความชื้นครับยิ่งชื้นยิ่งดีแต่ว่าไม่ชอบความแฉะนะครับเพราะฉะนั้นแปลงเราจะยกขึ้นมาเตี้ยๆให้ระบายน้ำได้เล็กน้อยนะครับแต่ยังคงเก็บความชุ่มชื้นเอาไว้ครับฤดูกาลที่สามารถปลูกผักชีได้ดีที่สุดนะครับก็คือฤดูหนาวครับเนื่องจากว่าไม่มีฝนมากจนเกินไปฝนอาจจะเป็นตัวที่ทำให้ใบผักชีเน่าได้ครับแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปด้วยนะครับดังนั้นฤดูหนาวสามารถปลูกผักชีได้ดีไม่มีแมลงรบกวนครับหลังจากที่เรารดน้ำเช้าเย็นนะครับผ่านไปประมาณ1สัปดาห์เมล็ดผักชีของคุณแม่ก็งอกออกมาเป็นใบ2ใบแบบนี้ละครับในระหว่างช่วงนี้นะครับเราก็จะต้องคอยกำจัดหญ้านะครับถอนหญ้าต้นหญ้าต่างๆไม่เช่นนั้นแล้วมันจะขึ้นมาคลุมต้นผักชีของเราต้นผักชีถ้าได้รับร่มมากจนเกินไปใบของมันจะมีความยาวจนเกินไปมีความกรอบไม่แข็งแรงนั่นเองครับอาจจะทำให้เน่าได้ครับและเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ15วันถึง20วันผักชีของผมก็จะมีใบย่อยๆแบบนี้ละครับเริ่มคล้ายๆผักชีที่เราทานกันแล้วใช่ไหมล่ะครับต้นผักชีที่มีขนาดแบบนี้นะครับเราสามารถถอนนำไปทานได้แล้วนะครับจะทำเมนูไหนก็ได้ต้นผักชีที่มีขนาดแบบนี้มีความกรอบแล้วก็ความหวานกำลังดีนะครับไม่เหนียวไม่มีเสี้ยนนั่นเองครับแต่ว่าสำหรับใครที่จะปลูกผักชีเอาไว้ขายแล้วอาจจะต้องทิ้งระยะให้ต้นผักชีแก่กว่านี้อีกสักนิดนึงให้มีรากให้มีลำต้น
เพื่อให้ได้น้ำหนักแล้วก็มีกลิ่นหอมที่แรงมากกว่านี้นั่นเองครับแต่ว่าสำหรับสวนของผมแล้วนะครับที่บ้านไร่สายทองของเราต้นผักชีขนาดนี้ประมาณ 15-20 วันเราก็จะเริ่มเก็บทานกันแล้วล่ะครับแบบนี้ละครับผมว่าถ้าปลูกเอาไว้ทานเองมันให้รสหวานแล้วก็ไม่มีเสี้ยนทานได้อร่อยครับสำหรับใครหลายๆคนนะครับอาจจะพอได้ยินข่าวนะครับว่าในช่วงนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเรียกได้ว่าผักชีฟีเวอร์มากๆเลยนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นตอนนี้นิยมทานผักชีกันมากๆเลยนะครับถึงขนาดที่มีการปลูกผักชีในประเทศญี่ปุ่นกันแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีงานวิจัยที่พบว่าในผักชีนั้นมีสารในกลุ่มฟลาโวนอยด์กลุ่มแลคโตนสารกลุ่มฟีโนลิกสารกลุ่มแทนนินแล้วก็สารแคโรทีนอยด์ครับซึ่งสารต่างๆเหล่านี้มีสรรพคุณในการต้านอนุมูลอิสระนะครับต้านเชื้อแบคทีเรียต้านเชื้อรารวมไปถึงการลดการอักเสบนะครับช่วยชะลอความแก่ได้ด้วยนะครับเห็นไหมล่ะครับสรรพคุณเยอะแยะมากมายแนะนำว่าให้ปลูกผักชีกันเอาไว้ทานเถอะครับเวลาที่เราเลือกซื้อผักชีในตลาดเราก็ไม่มั่นใจใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นปลูกผักชีกันเอาไว้ทานเถอะครับและนี่แหละครับของที่จะต้องคู่กับผักชีนั่นก็คือต้นหอมนั่นเองครับแต่ว่าคุณแม่ของผมจะใช้หอมแดงนำมาชำเอาไว้เพื่อให้ได้ใบของมันหลังจากนั้นเวลาทำอาหารเราก็เด็ดใบหอมแบบนี้แหละครับพร้อมกับถอนผักชีไปนะครับนำไปหั่นโรยในแกงทำเจียวใส่ไข่หรือว่าทำหลากหลายเมนูอย่างที่ทุกคนเคยทานกันนั่นแหละครับนี่แหละครับคุณผู้ชมปลูกผักชีไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผักชีถึงจะเห็นมันแบบนี้แต่มันก็ไม่ได้ชอบความร่มมากจนเกินไปนะครับถ้าหากว่าร่มถึงขนาดที่ว่าไม่มีแสงแดดเลยก็จะทำให้ผักชีมีก้านที่ยาวมีความกรอบแล้วก็เน่าง่ายครับต้นไม่แข็งแรงนั่นเองเพราะฉะนั้นลองไปปลูกผักชีกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดอีกอย่างหนึ่งการปลูกผักไม่ว่าจะเป็นผักชีหรือผักชนิดอื่นๆเอาไว้ทานเองเราก็มั่นใจว่าเราใช้สารอะไรใส่ลงไปบ้างเราใช้อินทรีย์วัตถุเราใช้สารอินทรีย์นี่แหละครับทำให้เราปลอดภัยจากสารเคมีสารพิษต่างๆลดการเกิดมะเร็งได้ครับยังไงก็ตามเพื่อนๆลองมาปลูกผักชีกันเอาไว้ทานนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe บ้านไร่สายทองกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อจะติดตามคลิปวิดีโอต่อๆไปขอบคุณครับ